the max ที่ยูทำวันหนึ่งอะมากสุดวันละกี่ครั้ง I think 5 ปกติเลเวลอยู่เท่านี้แล้ววันหนึ่งมันลดมาแค่นี้ he be like baby ไม่ใช่สวัสดีแล้ว พี่ชาอะอยากอยู่ข้างบนให้บ่อยกว่านี้นะ แต่แม่งมันเหนื่อยมาก 25 แล้วกัน I think mine is at 10 you are shaking your head You're like no that's like 15 no เต้นยัวพี่หน่อยเต้นยัวพี่หน่อย I'm like how Hello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับชิปปี้ค่ะสวัสดีค่ะ What took you so long ทำไมอยู่เพิ่งมาตอนนี้ไอถามอยู่ไปมาล้านรอบอะ 2 รอบอ๋อรอบแรกอะคิวมันไม่ได้ไงแต่วันนี้คิวได้ก็เลยมาเลย เห็นว่าคบแฟนมาหลายปี แล้วแฟนมากจัดการยังไงคะ แฟนอะขี้แฟนไม่ได้มากคือตอนนี้ เห็นว่าแฟนขี้มากชิปปี้จัดการยังไงคะ just go with the flow I think ไม่แต่ว่า sometimes ไอก็แบบพูดเลยนะ พูดเลยว่า ขี้เกียจอ่ะฮะขี้คืออีกเลเวลหนึ่งนะมันไม่ใช่เซ็กปกติป้ามัน anywhere anytime anywhere anytime แค่สะกิดอย่าให้มันรู้เลยว่าเราอยากหรือส่งตาไปอ่ะหรือว่าแบบนอนแล้วแบบขยับตูดนิดนึงคือแบบจริง ใช่ ยูรู้ก่อนไหมก่อนที่ยูคบเขาว่าเขาเป็นคนขี้ no เพราะว่าเขาเป็นแบบ gentleman มากตอนแรกที่แบบเจออะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบ type เนี้ยจนมาคบเป็นแฟนจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมาจากไหนวะไอ้มุมเนี้ยพอคบไปเรื่อยๆคือแบบความอยากเขามันไม่ได้ลดลงเลย you know แค่คิดว่าผ่านไปแล้วมันอาจจะลดลงมา ปกติเลเวลอยู่เท่านี้แล้ววันหนึ่งมันลดมาแค่นี้ he be like baby ไม่ใช่สวัสดีแล้ว เขา expect ว่าอาทิตย์หนึ่งต้องมีอย่างน้อย1 ครั้ง ถ้าเกิดมันไม่มีอาทิตย์นั้นมันเริ่มแบบว่า จะรู้สึกห่อเหี่ยวแล้วเขาจะรู้สึกว่าแบบไอไม่สนใจเขาแล้วไอแบบไม่รักเขาเหมือนเดิมละหรือเปล่าเบบี แล้วแฟนเข้ามาอยู่สตูดิโอด้วย เคยเป็นปัญหาถึงขั้นมีปัญหาเปล่าว่าแบบว่าเบฟเราเหนื่อยกิกกี้ ไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อยกิกกี้ไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อยกิกกี้เอ้ยขำเหรอ เขาอยากให้ยูเป็นคนเปิดบ้างป่ะ ก็มีนะ but it's like I don't know how sometimes he's like baby ไปใส่ชุดแบบนี้he loves lace แบบชุดที่มันเป็นแบบเนี่ย lace แล้วเขาก็จะแบบbaby เต้นยัวพี่หน่อยเต้นยัวพี่หน่อย I'm like how มันเหมือนกับเขาอยากมีส่วนตัว I want you to be proper in public but I want you to be a with me of course every guy wants that the max ที่ยูทำวันหนึ่งอะมากสุดวันละกี่ครั้ง I think 5 เดี๋ยวก่อนโอ้โห no but that was like when I had COVID โอเค I had nothing to do อันนั้นคือสาเหตุ quarantine อยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรออกไปไหนก็ไม่ได้ you know Yeah what else to do do your boyfriend ถูกต้อง จูบแบบตอนนอนใช่ป่ะแบบจูบกัน he was like มีอะไรไหมเนี้ย มีอะไรไหมอย่างนี้เลย and then you're like and then I'm just like ผู้ชายอาจจะมีความต้องการมากๆอะไรอย่างเงี้ย but I'm just lazy อยู่ในครอบครัวที่ conservative หน่อยอาจจะไม่คุยเรื่องเซ็กส์เลยถึงขั้นที่ตอนที่ยูเสีย virginity ไปยูไม่รู้ว่าตัวเองอะเสีย virginity ไป How come เหมือนไม่ได้มีแบบการศึกษาทางด้านเซ็กส์เลยครั้งแรกเนาะเราก็แบบอาบน้ำแล้วอยู่ดีก็แบบเลือดแม่งไหลลงขาปุ๊บ คำถามคือไม่ได้เป็นเมนใช่ไหม ไม่ได้เป็นเมนออกมาอย่างนี้เลยเว้ยสุดไปคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาบอกyou just lose your virginity แล้วคือทุกคนก็บอกว่าแต่ละคนก็จะแบบไออยากให้ virginity กับคนที่ไอแบบรู้สึกว่าใช่หรือว่าคนที่แบบรักอะไรเงี้ย I'm just like holy shit I just lose my virginity and I didn't even know about it ไอเคยคบทอมใช่ป่ะไม่มีอะไรบีบจูบกันพอจูบกันเสร็จแล้วแบบก็ผ่าหน้าออกแล้วเขาถามว่าเปียกไหม and then I got up and I was like ไม่เปียกนะถามหน่อยว่าอันนี้ขอถามแบบจากใจนะสมมติว่าหลังจากยูเสีย virginity ไปแล้วยูมา realize ทีหลังอะมันมีความรู้สึก negative positive หรือมีอะไรระหว่างนั้นไหม คือตอนเด็กๆมันก็มีแหละพอโตขึ้นมาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญขนาดนั้นเพราะ eventually กว่ายูจะเจอคนที่แบบ right one for you หรือคนที่ยูรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วแบบเป็นตัวเองได้เต็มที่ยูก็ต้องผ่านชีวิตมาณระดับหนึ่งอะสมมติว่าในอนาคตที่มีลูกเนี่ย
ยูจะคุยเรื่องนี้กับลูกไหมเรื่อง sex education หรือว่าเรื่อง sex in total ไอ้ว่าจะคุยไอ้อยากแบบมีลูกที่เป็นเหมือนเพื่อนกันเลยคือถ้ามีลูกชายไอ้จะซื้อแบบถุงยางใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เขาไว้เลยอะแต่ถ้าเป็นลูกผู้หญิงไอ้ก็จะแบบบอกเขาเลยว่าเตรียมตัวแบบเตรียมร่างกายตัวเองหรือเตรียมใจเอาไว้อะมันเป็นสิ่งที่แบบดีกว่ามานั่ง regret อะยูบอกว่าตอนเด็กเนี่ยยูเคยไปที่ร้านอาหารแล้วเจอลุงคนหนึ่งที่ลวนลามอยู่ในร้านอาหารคือจริงๆมันเป็นร้านอาหารที่อยู่แบบติดกับบ้านไอ้อะไรเงี้ยแล้วไอ้ไปสั่งอาหารบ่อยแล้วก็แบบถือจานไปสั่งอาหารเสร็จแล้วแบบไอ้ก็ค่อยเดินกลับไปเอา and then one day he was just like เหมือนแบบ hug me from behind like this แบบกอดจากข้างหลังใช่คือตอนไอไปเอาอาหารแล้วเขาแบบไอกอดเฮ้ยเขาไม่ใช่ญาติไออะทำแบบนี้ทำไมหรือว่าจะเอ็นดูแต่มันก็ไม่ใช่คือกอดอย่างเงี้ยถ้าเป็นญาติไอกอดไอก็ยังรู้สึกอึดอัดเลยแต่นี่คือเป็นใครก็ไม่รู้ไอก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แหละแล้วหลังจากนั้นไอก็เลยแบบไม่ค่อยไปสั่งอาหารอีกอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันคือ sexual harassment หรือเปล่าแต่ว่าแค่รู้สึกว่าแบบมันอึดอัดแค่นั้นแหละโคตรแย่เลยเพราะว่าอันนี้เกิดขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะสังคมที่ไม่มีการพูดถึงเรื่องเซ็กอันนี้จะพูดตรงเลยนะเพราะมันมีเด็กหลายคนน่ะที่แบบรู้สึกอึดอัดแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดยังไงอธิบายไม่ได้แล้วบางทีมันแบบพูดไม่ออกมันก็ว่ามันจะไปบอกจะไปฟ้องว่าไงว่าเขากอดซึ่งการกอดมันคือการเอ็นดูกันนี่การกอด is showing love แล้วมันมีเด็กกี่คนที่บางคนเขาไม่กอดค่ะจะมาจับตรงนู้นตรงนี้แล้วเขาไม่ได้ทำให้เราเจ็บนะแต่แค่รู้สึกแปลกแต่เราว่าสมมติว่าถ้าเกิดเป็นเด็กอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูรายการชื่อแล้วเนาะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเด็กมากๆก็เชื่ออยากให้คนรอบข้างไปบอกเด็กเป็น situational ถ้าเกิดมีคนมากอดยูแบบนี้มาจับอยู่ตรงที่ยูไม่ชอบยูมาบอกพี่นะถ้าเกิดเป็นยูในยุคนี้ยูจะแนะนำการป้องกันยังไงด้วยความที่ตอนนี้โตละถ้ามีใครมาทำอย่างนั้นคือกูซัดอะคือแบบเป็นที่อะไรอะถ้าแย่มากๆก็คือฟ้องแฟนก่อนแล้วทำไมฟ้องแฟนมีอารมณ์คิ้วขึ้นมากูซัดอะเป็นที่อะไรอะน้องไอเพิ่งโดนสดๆร้อนน้องสาวไอนั่งอยู่เครื่องบินมีคนมาแบบว่าอยู่ใกล้ๆแล้วพยายามแบบจับแบบโดนนมเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาบอกว่า don't touch me like that don't touch me like that ในเครื่องบินคนต้องไปนั่งที่อื่นต้องเป็นแบบนั้นแหละคือน้องอยู่โตที่เมืองนอกนึกออกปะเขาก็จะมีความแบบอะไรที่ฉันไม่ชอบฉันจะ express ออกมาแต่อันเนี้ยคนไทยก็จะรู้สึกว่าคือจะฮักเอาไว้กับตัวเองจะไม่แบบไม่อยากทำนะคะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบางอย่างมันยากชิปปี้ฉันเคยครั้งหนึ่งเหมือนกับมีคนเดินผ่านแล้วมือมาโดนตูดแต่มันไม่ได้ smack my ass ไงมันเหมือนกับมือมันถูตูดแล้วบางทีมัน in between ว่าแล้วกูควรจะโวยไหมวะหรือไม่ควรโวยเพราะมันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคือบางอย่างมันสูงมึงตั้งใจแหละแต่มันไม่ obvious เกินไปที่เราจะทำอะไรได้ไอเคยมี situation แบบเนี้ย I was walking on the street with my dad แล้วก็มีคนแบบเอามือมาปุ๊บ my dad was just like take ถอดรองเท้าแล้วก็โยนใส่พอไม่ธรรมดาเนี่ย Fun factสังคมไทยยึดถือเรื่องพรหมจารีเป็นเรื่องสำคัญซึ่งค่านิยมเรื่องพรหมจารีพบเจอได้ทั่วโลกโดยในอดีตประเทศจีนจะมีการพิสูจน์สาวพรหมจารีด้วยวิธีการอันหลากหลายส่วนใหญ่เพื่อถวายตัวให้แก่จักรพรรดิหนึ่งในวิธีที่พบในสมัยราชวงศ์ฮั่นคือการเอาตุ๊กแกเพศเมียที่เลี้ยงด้วยแร่ซินาบาสีแดงเข้มมาตากแดดให้แห้งแล้วบดเป็นผงหลังตายว่ากันว่าผู้หญิงคนไหนก็ตามที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเจ้าจุดสีแดงนี้ก็จะเลือนหายไปเมื่อทาไปที่แขนหรืออวัยวะส่วนอื่นๆของหญิงสาวแต่ภายหลังหมอสมุนไพรที่ชื่อว่าหลี่เสอจือในยุคราชวงศ์หมิงก็ได้พิสูจน์และบันทึกลงตำราเวชศาสตร์วิทยาแล้วว่าการใช้ผงตุ๊กแกทดสอบหญิงพรหมจรรย์เชื่อถือไม่ได้ค่ะรู้ว่ามี toxic relationship เกิดมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆคือเริ่มรู้ตอนปลายๆความสัมพันธ์ว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองฉันทำอะไรฉันก็ผิดอะมันไม่มีอะไรที่ฉันทำแล้วก็ถูกอะหรือว่าที่ฉันรู้สึกว่าโหฉันคิดมาแบบถูกต้องแล้ว and then he be like I already like 10 step ahead of you เหมือนแบบคิดมาแล้วมันก็ไม่โอเคอยู่เจอในด้านไหนแบบ manipulative gaslighting หรือว่าแบบ lying หรืออะไรมันเป็นด้านไหนของ toxic ของชิปน่าจะเป็น manipulate แล้วก็ gaslight ความแตกต่างระหว่าง manipulate กับ gaslighting เช่นตัวอย่างถ้าเกิดผู้ชายกลับมาบ้านแล้วเราเห็นลิปสติกในเสื้อของเขาแล้วเราถามว่านี่ลิปสติกใครเป็นยังไงเราเริ่มโวยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยยูคิดมากไปหรือเปล่ายูเป็นคนที่แบบว่าอิจฉาอะไรคนมันก็มันเผลอแบบกอดกันมันก็โดนได้เนี่ยยูเป็นคนอย่างเงี้ยมันเลยแบบนี้อย่างเงี้ยคือแทนที่ตอนแรกเป็นความผิดมันแต่มันเปลี่ยนให้เป็นความผิดเรากูไม่ผิดกูจะทำให้มึงเป็นคนผิดใช่อันนี้เลยถ้าเกิดว่ามีอะไรนะมันจะขึ้นก่อนเลยส่วน manipulate ก็จะแบบเหมือนแบบชักจูงเราว่าความคิดของเขาอ่ะมันถูกต้องเราต้องเดินไปในแบบของเขาเช่นเขาทำให้ยูดาวความรู้สึกตัวเองป่ะว่ายูคิดผิดอะไรเงี้ยใช่คือมันทำให้ไอรู้สึกว่าแบบไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าตัดสินใจอะไรก็ผิดพูดอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดเชื่อเรามีหลายคนชิปปี้ที่พอไม่มีไอเดียว่าเฮ้ยกูอยู่ในท็อกซิกหรือไม่ท็อกซิกวะถ้าเอาให้ชัดที่สุดก็คือเขาทำให้เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองคือทำให้เราไม่เห็นว่าตัวเองมีดีอะไรอ่ะเพราะเขาจะพยายามกดเราเพื่อให้เราอยู่กับเขาเพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ดีเท่าเราอะเวลาคนถามว่าจะ move on จาก toxic relationship ได้ยังไงคะชิปบอกเลยนะว่าทนไปเรื่อยๆท
ทนไปจนรู้สึกว่าพออ่ะคือถ้าพอเมื่อไหร่อยู่ออกมาได้แน่นอน เห็นว่าคนนี้ที่อยู่คบปัจจุบันเนี่ย at first เขาไม่ใช่ your type แล้วไปคบกันได้ยังไง เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเขาเห็นแบบฉันในสตอรี่ของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย and then he probably find me attractive of course ก็ไปกินข้าวใดๆอะไรอย่างเงี้ย and then one day we just went to eat to do things and then I was so drunk ตอนไอตื่นมาเขา text มาพี่กลับแล้วนะครับตี 5 and I was like เข้ามาบ้านไออะเปิดกล้องมาที่บ้านไอมีกล้องก็คือตัดภาพมาคือฮีนอนอยู่ที่บีนแบ็กอยู่ข้างๆเตียงแล้วไอก็นอนอยู่บนเตียงคนเดียวเขาไม่ได้มาร่วมเตียงกับยูไม่ได้มาแล้วก็คือแบบเหมือนไอก็คือเมาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินเต้นขึ้นเตียงแล้วก็นี้แล้วเขาก็แบบเอาผ้าห่มอะมาปิดให้ไอเว้ยเฮ้ยทำไมแบบบางคนที่แบบมีโอกาสอะเขาก็จะ take advantage ไปแล้วฉันมาส่งเธอถึงบ้านเธอเดินไปฉี่แล้วก็มันไม่มีสติด้วยแบบเสร็จใช่แต่คนเนี้ยไม่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ comfortable เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้ขี้ขนาดนี้ในวันนี้ จากที่เราผ่านเคยแบบ toxic relationship ผ่านอาการไม่รู้เรื่องเซ็กส์อะไรต่างๆอะตอนนี้รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้าที่มาเจอเขาอะไอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ไอมีมามันผิดหมดเลยอะแบบเหมือน I got manipulated I got gaslight until I don't know what relationship is until like he was like baby ทำไมยูมี mindset แบบนี้กับความสัมพันธ์คือสำหรับเขาอะเขารู้สึกว่ามันจะต้องเหมือนเพื่อนได้มันจะต้องแบบคุยกันได้ทุกอย่างใครมีปัญหาจะต้องช่วยกันแก้ but for me I feel like ถ้ามีปัญหาก็คือปัญหาของยูต้องแก้เองมีอะไรก็คือไม่คุยกับใครเลยรู้สึกว่าแบบคนนี้เป็นคนที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องพยายามอะไรเลยเมื่อก่อนจะมีความคิดที่แบบว่าถ้าเกิดว่าหมดรักคนนี้ยังไงก็จะหาแฟนใหม่เพราะว่าเป็นคนที่อินกับความรักแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าแบบการที่มีคนรักแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทอยู่ในร่างเดียวกันอะมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบ carefree อะเห็นว่ายูอะไม่รู้จักความรักก่อนหน้านี้คือตอนที่ยูคบมายูไม่รู้ว่า this is love อะคือตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจหรอกว่าความรักคืออะไรคือความรักของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่สำหรับไอคือการเติมเต็มกันและกันทิปก็มีส่วนที่ขาดเขาก็มีส่วนที่ขาดแล้วเราสามารถเติมเต็มกันได้ไหมเราสามารถซัพพอร์ตกันอยู่ให้กันในวันที่แบบเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยจังเลยหรือว่าเขารู้สึกว่าหมดกำลังใจเราสามารถเติมกำลังใจให้เขาได้ไหม mindset มันต้องไปในเวเดียวกันด้วยเพราะมันไปในคนละทางอ่ะมันค่อนข้างยากไม่กลัวหรอว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าแบบเบื่อกลิ่นจริงๆเคยคุยกับแฟนด้วยนะเบบีแบบเบื่อหรือยัง cause my dad always told me แบบเรากินก๋วยเตี๋ยวทุกวันมันเบื่อปะล่ะแล้วมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า spice up ในความสัมพันธ์หรือในเซ็กส์ของเราได้ไหมคืออย่างเขา I know เขาชอบให้ไอแบบแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับไอก็จะแบบ like choke me whatever like choke me whatever ยูบอกเซ็กส์สไตล์ของยูหน่อย what's a perfect sex for you เซ็กส์สไตล์ท้ายที่เซ็กซี่คุณยูชอบของไอเป็นแบบ passionate อะกอดจูบกันให้มันแบบรู้สึกว่าแบบรักแล้วก็แบบรวมเป็นหนึ่งตอบสวยนะคะแล้ว choking มาจากไหน how often would you want it ประมาณเท่าไหร่ปันเขาถามแฟนเขาเลยต่อหน้ากูเลย 3 not every time what more you like spanking no he does I don't คือ I was like no he was like พักแล้วถามหน่อยว่า he like lace you said ตอนยูบัมกันยูใส่อยู่หรือยูถอดบางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ถอดยูเป็นคนเสียงดังหรือเสียงเบา depends how hard it is depends how hard it is ยูเป็นคน control หรือเขาเป็นคน control ส่วนมากไอเป็นคน control ให้เขา control เป็นบอสแต่เป็นบอสข้างล่างข้างบนได้แต่ว่าเขาก็จะช่วยแบบกี่เปอร์เซ็นต์ในการอยู่ข้างบนของเราพี่ชาอยากอยู่ข้างบนให้บ่อยกว่านี้นะแต่แม่งมันเหนื่อยมาก25แล้วกัน I think mine is at 10 you're shaking your head you're like no that's like 15 no stop ฉันไม่มี2คนแล้วแบบพอมีใครพูดไม่ตรงแฟกอีกคนหนึ่งจะ correct มันจะมีท่าที่เดือดกว่านี้ที่แบบเหมือนกับคล้ายๆยองๆอ่ะhe loves it แต่มันก็โอเคนะโอเคยูเป็นคนขาแข็งแรงขาแข็งแรงมากกว่า why are you shaking your head again ไม่เคยเกิน10 วิอ่ะไม่เคยเกิน10 วิอ่ะโอ้พันเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปจับเวลาเลยเขาบอกว่าไม่เคยเกิน10 วิแล้วคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปจับเวลามีทิปส์อะไรไหมสำหรับการมีเซ็กคือหลังจากมีอะไรเสร็จเราก็จะแบบthis was good อันนี้คนนี้ไม่ค่อยดีเลยนะวันนี้ที่รักเสร็จเร็วไปนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบคือคุยกันไปเลยเพราะว่าพอคบกันเป็นแฟนแล้วอะยูไม่สามารถไปมีอะไรกับคนอื่นได้แล้วคือก่อนที่จะเบื่อกลิ่นกันไปอะมันก็ต้องแบบ improve อะไรว่าอย่างนี้เป็นยังไงอันนี้แบบอันนี้เสียวแค่ไหนท่านี้เป็นยังไงท่านี้เป็นยังไงท่าไหนที่ยูเสียวมากที่สุดจะโชว์ด้วยโอเคไม่ it was like ด้านข้างอย่างเงี้ย on the side from the back no he's like thisผู้ชายอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ตรงนี้ใช่ What his favorite อันที่เป็นขาตัว M อะที่ยูบอกว่าเหนื่อย
I can do that for like 10 times but he ready to come already อยู่กับแฟนคนนี้คุยกันเปิดเผยอันนี้ใช่กล้าถามแล้วแต่ก่อนฉันจะไม่ถามแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ยยูเคยคุยเรื่องอดีตกันไหมเล่ากันว่าไอเคยมีเซ็กแบบวายแบบนี้ยูเคยมีแฟนแบบไหนเขาเคยเล่าไหมว่าเขาแบบเคยมีเซ็กยังไงในอดีตหรือไม่คุยเรื่องนี้เลย เขาก็คุยรวมๆแต่เขาคงไม่ได้เป็นแบบ specific แบบอะไรขนาดนั้น สมมติอีก10 ปีถ้าเกิดสมมติว่าแฟนยูเดินมาหายูว่าเซ็กส์ของเรา have been 10 years already ไออยากจะลองอะไรใหม่ๆเช่น I want to invite a third person or whatever ณวันนี้ยูมีความเปิดใจแค่ไหน สำหรับไออะไรก็ได้ but has to be fair game as in like if you want someone else in Yeah. there's gonna be another person it cannot be odd it has to be even เพราะว่าไม่งั้นอ่ะคนนึงจะรู้สึกว่าด้อยกว่าถ้าเกิดว่าแบบสมมติมีผู้หญิง2คนผู้ชาย1คนเราก็จะรู้สึกว่าอ้าวสิ่งที่เราได้จากเขาอ่ะมัน 50-50 Are you open to have sex with a woman one day yeah Okay let's say อันนี้เริ่มให้ scenario มา what if we have a third person I will not penetrate her I maybe just do the most maybe touch a bit and you guys can have fun just for the sake of the การเห็นน่ะเป็นยูจะ open for it ไหมมันก็จะมี restriction I'm open but I feel like I don't want to cut my nails What if she cuts her nails then okay แปลว่ายูเป็นคนค่อนข้าง open มากๆ ยูแพลนที่จะแบบว่าแต่งลูกมีอะไรแต่งลูกอะ แต่งงานมีลูก yeah มีไหม Of course I want it deep down but I feel like I'm still want to have fun with life it could be soon or it could be later I'm okay with anything วันนี้ thank you so much thank you for being so open of course ใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ดูเยอะๆเลยแล้วก็ฝากไปติดตามชิปปี้มีช่องทางอะไรให้เราติดตามหรือผลงานอะไรให้เราติดตามช่วงนี้มิจ๊ะ ถ้าเป็นช่องทางก็เป็น Instagram นะคะ Sirin is Sirin แล้วก็ถ้าเป็น TikTok ก็เป็น Chippy Sirin แล้วก็มีซีรีส์ชื่อ Stillwater นะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะแต่ยังไม่ออนนะ โอเคฝากติดตามด้วยนะที่จะมาโอเคค่ะ see you next time บ๊ายบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12 ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence ไอเคยจับเวลาด้วยเพราะแฟนไอก็คอมเพลนว่ามันอยู่ไม่นานตอน1 นาทีอะดิฉันเหนื่อยโคตรแบบมันจะไม่ไหวแล้วมันแบบมันจะไม่ไหวแล้วแล้วผู้ชายก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือมันแบบ it's so close I fucking แบบรู้เลยว่ามึงใกล้ใช่ไหมแต่กูจะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย like before so close ขาสั่น อย่างเงี้ยแล้วฉันแบบแบบนอนแบบต้องเอาขาออกเพราะบางทีมันเกร็งอะ and then he's almost like oh it was so close like 30 seconds left and I'm like bro even if it was 1 second left I would give up แล้วยูว่าแฟนยูเสียงดังหรือเสียงเบา ปกติแรกๆทีจะเป็นคนพูดเยอะ so I was just like shut up ยกตัวอย่างหน่อยสิ It's like you're so beautiful your eyes so beautiful แบบว่า tits whatever แบบคือพูดไปเรื่อยอะ and I'm just like But dude, you're making- shut up and just do it you making me piss at my boyfriend แบบตอนนี้คือรู้สึกว่าทำไมไม่พูดเลยวะ จริงเหรอ ไปกดมันดีกว่าแม่ง